ครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของพายุฤดูร้อนนะครับโอ้โหถล่มภาคอีสานสุรินทร์นะครับพายุฤดูร้อนโอ้โหไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยขับได้40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อยๆไปครับผมก็หาที่จอดครับฟ้าทั้งฝนอันตรายมากเนาะข้างหลังก็อยากแซงโอ้ยพี่น้องเอาป้ายอยากแซงก็แซงไว้ครับแซงป้ายโอ้ครับพี่น้องฝนลงสงกรานต์โอ้ยชุ่มฉ่ำพี่น้องสงกรานต์ก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเนาะขาวเปลือกเนื้อ